รั้งสมัยพุทธกาลแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในชมพูทวีปปรากฏการณ์สะเทือนโลกที่เกิดจาก8เหตุปัจจัยอันน่าพิศวงซึ่งจะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภัยพิบัติครั้งนี้วันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ 1. เหตุจากลมพายุพัดหรืออีกในคือแผ่นดินไหวเพราะธาตุกำเริบก็คือโดยธรรมชาติแล้วแผ่นดินใหญ่หรือเรียกว่ามหาปฐพีย่อมไหวได้เพราะตั้งอยู่บนน้ำตั้งอยู่บนลมตั้งอยู่บนอากาศเมื่อลมพายุพัดแรงน้ำจึงไหวเมื่อน้ำไหวจึงทำให้แผ่นดินไหวพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์แผ่นดินใหญ่ตั้งอยู่บนน้ำตั้งอยู่บนลมตั้งอยู่บนอากาศสมัยนั้นลมพายุพัดจัดลมพายุพัดให้น้ำไหวแล้วทำให้แผ่นดินไหวอานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบหนึ่งแห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวง 2. เหตุจากผู้มีฤทธิ์หรืออีกในคือแผ่นดินไหวเพราะอานุภาพของผู้มีฤทธิ์เป็นเพราะสมณะหรือพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ได้บรรลุความชำนาญทางจิตหรือเทวดาผู้มีฤทธานุภาพมากได้เจริญปฐวีสัญญาคือเพิ่มพูนการอย่างรู้เรื่องดินหรือเจริญอาโปสัญญาการเพิ่มพูนการอย่างรู้เรื่องน้ำอย่างหาประมาณมิได้พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์สมณะหรือพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์บรรลุความชำนาญทางจิตหรือเทวดาผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเจริญปฐวีสัญญานิดหน่อยเจริญอาโปสัญญาหาประมาณมิได้เมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนอานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบสองแห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวง 3. เหตุจากพระโพธิสัตว์จุติหรืออีกในคือแผ่นดินไหวเพราะเดชแห่งบุญจากการจุติกล่าวคือพระโพธิสัตว์จุติจากชั้นดุสิตลงสู่พระครรภ์พระมารดาพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เมื่อใดโพธิสัตว์จุติจากหมู่เทพชั้นดุสิตมีสติสัมปชัญญะก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสะท้านอานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบสามแห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวง 4. เหตุจากพระโพธิสัตว์ประสูติหรืออีกในคือแผ่นดินไหวเพราะเดชแห่งบุญจากการประสูติคือพระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์พระมารดาพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เมื่อใดโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะออกจากท้องแห่งมารดาเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสะท้านอานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบสี่แห่งการปรากฏการไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง 5. เหตุจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้หรืออีกในคือแผ่นดินไหวเพราะเดชแห่งญาณจากการตรัสรู้ก็คือในขณะเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อภิสัมโพธิญาณนั้นแผ่นดินถูกเดชของพระญาณชักนำจึงสั่นไหวพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เมื่อใดตถาคตได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสะท้านอานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบห้าแห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวง 6. เหตุจากพระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาหรืออีกในคือแผ่นดินไหวเพราะอำนาจแห่งการให้สาธุการแก่การประกาศธรรมแก่โลกในขณะเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาหรือเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแผ่นดินยังนิ่งอยู่เพราะยังไม่มีการเปล่งเสียงสาธุภาวะแห่งสาธุการยังนิ่งอยู่ต่อเมื่อการเทศนาจบลงเมื่อเปล่งเสียงสาธุแผ่นดินก็สั่นไหวพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เมื่อใดตถาคตย่อมยังธรรมจักรอันไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่าให้เป็นไปเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสะท้านอานนท์นี้แลเป็นเหตุปัจจัยคำรบหกแห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวง 7. เหตุจากพระพุทธเจ้าสิ้นพระชน
หรืออีกในคือแผ่นดินไหวเพราะความเห็นใจแก่โลกสภาวะแห่งความการุณกล่าวคือในขณะเมื่อพระพุทธเจ้าปลงอายุสังขารความเห็นใจของแผ่นดินต่อสัตว์โลกนั้นยังคงตั้งนิ่งอยู่คือภาวะแห่งความเห็นอกเห็นใจยังนิ่งอยู่คือยังไม่แสดงออกต่อเมื่อแผ่นดินอดทนต่อการปรุงแต่งของจิตของตนหรือเรียกว่าจิตสังขารไม่ได้จึงแสดงความเห็นใจออกมาแผ่นดินก็สั่นไหวพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เมื่อใดตถาคตมีสติสัมปชัญญะปลงอายุสังขารเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสะท้านอานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบ7แห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวง8เหตุจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานหรืออีกในคือแผ่นดินไหวเพราะการร้องให้คร่ำครวญของโลกกล่าวคือในขณะเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานนั้นการร้องให้คร่ำครวญไปทั่วของสัตว์โลกได้เร่งเร้าอารมณ์ของแผ่นดินให้รู้สึกอดูลทุกข์ร้อนแผ่นดินจึงสั่นไหวพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เมื่อใดตถาคตปรินิพพานเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสะท้านอานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบ8แห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวงสำหรับกรณีเรื่องแผ่นดินไหวในพระไตรปิฎกนั้นเป็นหลักฐานของหลักปรัชญาตามโลกทัศน์อินเดียโบราณที่ถือว่าแผ่นดินไหวเป็นทั้งปรากฏการณ์ธรรมชาติและเหนือธรรมชาติโดยประการหลังนี้ย่อมเกี่ยวข้องกับการเกิดขึ้นของสุภมหามงคลเหตุนี้ปรัชญาพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทจึงมองว่าแผ่นดินย่อมเคลื่อนไหวได้ด้วยลักษณะโครงสร้างตามธรรมชาติของโลกและจักรวาลแต่กระนั้นโดยปกติแผ่นดินก็ย่อมต้องหนักแน่นอยู่กับที่ไม่หวั่นไหวจะมีก็เพียงอภิฤทธานุภาพของเทวดาและผู้มีมหาบารมีเท่านั้นที่ทำให้แผ่นดินหวั่นไหวได้ดังนั้นการเกิดแผ่นดินไหวแบบเหนือธรรมชาตินี้จึงเป็นผลกระทบโดยตรงจากการที่แผ่นดินไม่สามารถรองรับมหาบารมีและอภิฤทธานุภาพของบุคคลเหล่านั้นได้เป็นผลให้แม้แต่แผ่นดินที่ย่อมต้องอยู่นิ่งยังต้องหวั่นไหวด้วยอานุภาพนั้นหลักปรัชญานี้ปรากฏในพระไตรปิฎกเรื่องมหาปรินิพพานสูตรและภูมิจารสูตร2ในพระสุตตันตปิฎกที่แสดงโลกทัศน์เหตุแห่งแผ่นดินไหวใหญ่ไว้8ประการค่ะและจากเหตุแห่งแผ่นดินไหวใหญ่8ประการนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าเป็นการให้ความสำคัญกับพระพุทธเจ้าคือประการที่3-6จุติประสูติตรัสรู้ประกาศธรรมแก่โลกเป็นเรื่องที่พึงยินดียิ่งขณะที่ผืนแผ่นดินยังต้องแสดงความยินดีด้วยอาการสั่นไหวขณะที่ประการที่7-8ลงสังขารปรินิพพานเป็นเรื่องที่พึงโศกเศร้ายิ่งถึงการจากไปของพระพุทธเจ้าบนโลกมนุษย์และการจากไปอย่างไม่หวนกลับคือนิพพานขณะที่ผืนแผ่นดินยังรองรับความโศกเศร้านี้ไม่ได้